ทริปเรานะคะผ่านผู้ร่วมนะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะจะดูเส้นทาง ตัวที่สองครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อย มันจะดูอะไรก้อน ๆดูรถติดให้ได้การมองรถไฟฟ้าอันนี้รถไฟฟ้าเหรอ วงใหญ่ๆจ้า อ๋อ อันนี้สะพานวงใหญ่ไม่อะไรเวลาที่เราเรียนใหญ่ใช่ไหม อ๋อรถติดเหมือนกันนะ ติดโค้งของมัน ตลาดไทยดอกไม้สวยมากลมเย็นสวยมากเลยนะคะขาวสะอาดจะไปแล้วเหรอ ใช้กระเป๋ารอ
อุ้ยวันนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ คนเยอะอยู่นะแดดร้อนอ๋อต้องไปมันบอกท่าหน้าเนี่ยเวลาลงเข้ากับเข้าเป็นประตูนี้มันจะบอก อ๋อ ถ้าเป็นป้ายอันนี้ใช่ไหม มันจะเป็นท่าช้างท่ามหาราชแล้วก็ท่าช้าง อ๋อ ไปอยู่สุดท้ายแล้วก็ก่อนจะโค้งไปตรงนี้ อันนี้คือต้องไปต่อรถอะไรปะ ไม่ต่อเดี๋ยวเราจะข้ามเรือค่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเลี้ยวตามไป อ๋อ บ้านเราบ้านบ่อยนะแต่ว่าขากลับไม่เคยถึงทำไมไม่เคยกลับเลยคือเหมือนอ้อมไปมั่วไปกลับแต่ไม่ใช่กลับแบบเดิมเยอะแล้วแบบบ้านค้างไปแบบบ้านไปแบบอ้อมไปมั่ว อันนี้ก็คือไม่มีข้ามเรืออะไรใช่ไหมหรือว่าไง ข้ามเรือจะข้าม อ๋อ จะถึงที่ข้ามเรือแล้วตื่นเต้นนะคะไทยถ่ายไว้ก่อนภาพพระจันทร์อ่ะ ถ่ายข้างหลังใช่บางฟิวหรือเปล่า ไม่บังค่ะ ได้อยู่ พร้อมไหม เดี๋ยวไปบีบให้ เอารีบๆเลย สวยเอาไปเลย เอารีบ ฉันก่อนหน้าฉันดำมากเลยก่อน3 บาทคือจะมาเงิน ๆเรากำลังจะไปนั่งเรือข้ามนะคะ เตรียมเงินกัน ขนาดนั้นเลย3.50 บาท ก็5 บาทนั่นมาเดี๋ยวเอากับหนูไหม10 บาท2 คนค่ะ10 ว้าวฮะโอเค ถ่ายได้ยัง ถ่ายอยู่ นั่งไหน นั่งนี่เหรอ นั่งปะ นี่แหละ วางได้ไหม จับเสาไว้ มานั่ง ไม่จ้ะต้องให้เจนส้ม10 บาทนะเดี๋ยวจ่ายให้ตอนขาไปแล้วกัน ได้ เออ อะไรอ่ะ เท่านั้นแหละ
วียนหัวมาอีกเวียนหัว เอ้ด้วยนางคายของปอเฮ้ ฮะ แล้วสุขุมเจดีที่ว่าข้ามไปอะไรนะไอ้ปากน้ำน่ะ ก็คือนั่งเรือเหมือนกันใช่ไหม ใช่มันต้องนั่งเรือข้าม อ๋อ เดินเซเก็บ โอ้ยเวียนหัวมา ไม่เอาเรือเขาข้าม ไดเมนเข้าเดือน